ฉันรู้แล้วเว้ยทีแต่แกจะไปนึกถึงมันทำไมทีผ่านไปแล้วเว้ยทีมันผ่านไปแล้วตอนเนี้ยฉันเป็นฆาตกรแล้วนะเว้ยฉันไม่ใช่แค่ไอ้ขี้ยาธรรมดาอีกแล้วฉันเป็นฆาตกรนะแกรู้ไหมฉันเป็นฆาตกรฉันฆ่าคนตายไปแล้วฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วเว้ยฉันอยากตายฉันอยากตาย ไอ้ทีไม่ได้แกตายไม่ได้นะเว้ยทีนี่ถ้าเกิดแกตายแล้วแกจะปล่อยฉันไว้กับใครแกให้ฉันอยู่กับใครวะทีแกจะให้ฉันอยู่ต่อไปแล้วไปอยู่เพื่ออะไรอยู่เพื่อฆ่าคนตายกันเหรอไม่ทีอยู่เพื่อฉันไงทีแกต้องอยู่เพื่อฉันฆ่าคนตายอีกแล้วฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วฉันอยากตายฉันอยากตายรู้ไหมว่าฉันอยากตายฉันอยากตายก็ฉันอยากตายไม่ทีแกฟังฉันหน่อยแน่แกไม่ฟังฉันเลยอะแกจำได้ไหมทีว่าเราอะเคยพยายามที่เป็นคนดีกันมาแล้วนะเว้ยแต่แล้วอะไรมันเกิดขึ้นวะทำไมแกถึงถูกไล่ออกจากมหาลัยอะทำไมฉันถึงไม่ได้เรียนการบินน่ะไม่ใช่เพราะสังคมนี้มันไม่ให้อภัยเราหรอกเหรอสังคมเนี้ยมันตราหน้าพวกเราว่าพวกเราอ่ะเป็นไอ้ขี้ยาทั้งที่พวกเราเลิกยุ่งกับมันแล้วอ่ะทั้งที่พวกเราพยายามที่เป็นคนดีแล้วอ่ะไอ้ทีแกต้องอยู่ต่อไปนะเว้ยอยู่เพื่อฉันและก็อยู่เพื่อเอาชนะไอ้สังคมนี้แกเข้าใจไหมไอ้ทีแกเข้าใจปะวะที่นาทีโดนไล่ออกจากมหาวิทยาลัยพ่อของนาทีก็ให้นาทีไปช่วยงานที่บริษัททุกอย่างสำหรับนาทีดูเหมือนจะดีขึ้นแต่แล้วก็เกิดอุบัติเหตุกับพ่อของนาทีนาทีทะเลาะกับแม่แล้วเขาก็หนีออกจากบ้านเขาไม่เหลือใครที่เข้าใจเขาอีกแล้วฟ้าเป็นห่วงเขาฟ้ากลัวว่าเขาจะกลับไปเป็นอย่างเดิมอีกผมว่ามันไม่น่าชนอย่างนั้นหรอกนะลองถ้าเขาเคยที่จะกลับตัวแล้วเนี่ยเขาคงไม่น่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกนะฟ้าก็หวังอย่างนั้นวิธีก็คงจะไม่กลับไปเป็นอย่างเดิมอีกเอาละฟ้าไม่ต้องเล่าต่อไปอีกแล้วล่ะเราจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วล่ะงั้นเดี๋ยวทีมีแขนเฮ้ยที
ไมแกถึงไม่กล้าวะ ไอ้ทีนี่เขาอยู่ตรงหน้าแกแล้วด้วย เฮ้ย ทีเดี๋ยว เป็นไรเหรอฟ้า ฝุ่นเข้าตานะคะ เอางั้นเดี๋ยวผมดูให้นะคุณ ไม่เป็นไรค่ะ ฟ้าจัดการเองได้ค่ะ เอ เอคะ ทำไมล่ะฟ้า ฟ้าจะกลับแล้วค่ะ เอางั้นเดี๋ยวผมไปส่งนะ อย่าค่ะ ฟ้ากลับเองได้ แต่ว่า ให้ฟ้ากลับเองนะคะถ้าฟ้ามาที่นี่กับเอกฟ้าก็รู้สึกไม่ดีนะ ก็ได้ตามใจคุณแล้วกัน เอกคะขอบคุณเอกมากนะคะที่เอกเข้าใจนาทีแล้ว เดี๋ยวฟ้าคุณ มีอะไรหรอคะ เปล่าฟ้ากลับบ้านดีๆนะ ค่ะฟ้าไปนะ สุดท้ายก็ไปไหนไม่รอด ต้องกลับมาที่นี่อยู่ดีอะเฮ้ยทีฉันว่ามันไม่ใช่อย่างที่แกคิดหรอกว่ะ ฟ้าเขาไม่ใช่ผู้หญิงอย่างนั้นนะเว้ย ฉันว่าเขาคงแค่ไปทานข้าวธรรมดา ใช่ฟ้าเขาไม่ช่วยอย่างนั้นหรอกเว้ย ฟ้าก็เป็นคนดี ก็เป็นคนดีที่ไม่เหมาะกับคนเร็วๆอย่างฉัน ไม่เอาเลยที นี่เมื่อไหร่แกเลิกคิดอย่างนี้วะ ฉันจะบอกอะไรให้นะเว้ย ถึงแม้ว่าคนอื่นจะมองเราสองคนว่า เป็นไอ้ขี้ยา แต่ฉันว่าสำหรับฟ้าแล้วอะเขาต้องเข้าใจแกว่ะ ถ้ามันเครียดนะก็ซับมันสักทีเถอะวะ
ฮ้ยไอทีแกยังมีเงินเหลืออยู่เปล่าวะ แล้วแค่เนี้ยทำไมแกหิวเหรอวะ ก็นิดหน่อยอ่ะ แกหิวก็บอกมาดิวะ น่าก็นั่นแหละ แล้วจะทำยังไงวะเนี่ย ถ้างั้นก็เหมือนเดิมก็แล้วกัน ไม่เป็นไรคราวนี้ฉลองเอง โอเค เฮ้ยกองยาวว่ะตำรวจตามมาให้เราเผานี่เฮ้ยเจอที่พักไว้ อย่างนี้นะขอหยุดใครได้ฉันจับขโมยหน่อยไปหยุดจะหนีไปไหนเฮ้ยหยุดหยุดเฮ้ยจะหนีไปไหนเฮ้ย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 พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาได้ครับจ่าเฮ้ยปล่อยผมแน่ปล่อยแน่ปล่อยจุ๊ยชัยปล่อยไปแน่จุ๊ยชัยผมแน่ปล่อยแน่ฟ้า มีอะไรเหรอ คือ เอกมีเรื่องอะไรนะ คือผมเจอนาทีมา อะไรนะ เอกเจอนาทีแล้วเหรอนาทีเขาอยู่ที่ไหนอะเอกเจอเขาที่ไหน เอกบอกฟ้ามาสิเอกเจอเขาที่ไหนอะ ผมบอกคุณไม่ได้หรอกฟ้า ทำไมล่ะ นี่เอกคิดอะไรของเอกอีกอะไหนเอกว่าจะช่วยฟ้าไงล่ะ ฟ้า คุณฟังผมก่อนได้ไหม คุณจะไปหานาทีเลยผมขอร้อง เอกบอกเหตุผลฟ้ามาสิว่าทำไมฟ้าไปหาเขาไม่ได้อะทำไมอะ นาทีเขายังใช้ยานั้นอยู่อ่ะเขายังไม่ได้เลิกมันเลยนะฟ้า เป็นไปไม่ได้อะฟ้าไม่เชื่อนี่อย่ามาโกหกฟ้าอีกได้ไหม ผมไม่ได้โกหกคุณนะฟ้า ผมเห็นมากับตา เขาไม่เลิกมันจริงๆอ่ะ คุณเชื่อผมบ้างสิ ไม่ฟ้าไม่เชื่อนาทีเขาสัญญากับฟ้าแล้วอะว่าเขาจะไม่ยุ่งกับมันอีกเขาสัญญากับฟ้าแล้วอะ ได้ ถ้าคุณไม่เชื่อนะ ผมจะพาคุณไปพิสูจน์
ฟ้านาทีทำไมคุณทำอย่างเนี้ยบอกฟ้ามาสิ คุณใช้มันอีกทำไมอ่ะคุณกลับมาใช้มันอีกทำไมคำสัญญาที่คุณเคยสัญญากับฟ้าไว้ล่ะ คุณสัญญาอะไรกับฟ้า นี่คุณเลิกยุ่งกับผมสักทีได้ไหมไปได้แล้ว นาที ที่นี่ไม่มีคนชื่อนาที ไอ้นาทีมันตายไปจากโลกนี้แล้ว ที่นี่มีแต่ไอ้ขี้ยา คุณกลับไปได้แล้ว ไม่นะนาที คุณไม่ใช่คนอ่อนแออย่างเนี้ย คุณมีปัญหาอะไรทำไมคุณไม่คุยกับฟ้า ใช่ ผมเป็นคนอ่อนแอ คนอ่อนแออย่างผมมันไม่เหมาะกับคุณหรอกฟ้า คุณกลับไปเถอะฟ้าไปมีชีวิตที่สุขสบายไปไปอยู่กับคนที่เหมาะกับคุณ ไม่ใช่คนอย่างผมกลับไปสิฟ้า ไป ผมบอกให้ไปเลยคุณไม่ไดีเลยไป ฟ้าไม่คิดว่าคนที่ฟ้ารักจะทำกับฟ้าอย่างเนี้ย ฟ้าอยู่นะเดี๋ยวตามมานะไม่ฟ้าเสียใจนี่แกอย่ามายุ่งกับไอ้แมววะนะไม่ใช่ความผิดของใครเลยนะไม่ความผิดของแกคนเดียวอะแต่ทำให้คนที่เขารักแกมากต้องเสียใจอย่าตามมาอีกนะ แค่เนี้ยมันก็หนักเกินพอสำหรับฟ้าฟ้า แล้วถ้าเรารักใครก็อยากจะทำดีกับเขาก็อยากจะทุ่มเทใช่หรือเปล่าให้เขามีชีวิตที่สดใสฉันก็คือหนึ่งคนที่เฝ้ารักเธอและรักจนหมดทั้งหัวใจแต่ว่าฉันยังไม่เคยที่จะเห็นทางใดจะทำให้เธอดีอย่างนั้น อยากให้เธอเดินไปให้แสนไกลไปหาโลกใหม่ที่เธอฝันไม่อยากให้เธอมาทนอยู่กับคนอย่างฉันก็ฉันนั้นไม่ดีพอที่จะรักเธอฉันฝันจะทำเพื่อเธอจะเก็บดวงตะวันที่สดใสแต่หากมีความจริงนั้นไม่ใช่ไม่เห็นแม้ดวงดาวจะส่องทางฉันก็คือหนึ่งคนที่เฝ้ารักเธอและรักจนหมดทั้งหัวใจแต่ว่าฉันยังไม่เคยที่จะเห็นทางใดจะทำให้เธอดีอย่างนั้นอยากให้เธอเดินไปให้แสนไกลไปหาโลกใหม่ที่เธอฝันไม่อยากให้เธอมาทนอยู่กับคนอย่างฉันก็ฉันนั้นไม่ดีพอที่จะรักเธอ
ไหมที่เธอฝัน ไม่อยากให้เธอมาทน อยู่กับคนอย่างฉัน ก็ฉันนั้นไม่ดีพอ ที่จะรักเธอคดีอะไรเนี่ย วิ่งราวทรัพย์ครับ ชื่ออะไรอะเรา ต้อง หน้าตาคุ้นๆเหรอ เคยโดนคดีอะไรมาก่อนหรือเปล่า ไม่ ไม่โกหกนะ เดี๋ยวคุณคุมตัวไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมมา ป้องไหนลองบอกมาสิว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอ ผมไม่มีอะไรจะบอกครับ ฉันเองก็มีเรื่องสำคัญที่จะเตือนเธอกับนาทีเหมือนกันนะ มันหมายถึงชีวิตของเธอทั้งสอง เพราะฉะนั้นเวลาเนี้ยไม่ใช่เวลาที่เธอจะมาปิดบังอะไรฉันอีกแล้ว เรื่องอะไรครับ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าสองรายเนี่ยเป็นฝีมือของพวกเธอ เธอรู้ไหมนี่มันไม่ใช่คดีเล็กๆนะ มันเป็นคดีฆ่าคนตายอ๋อชีวิตของพวกเธอกำลังตกอยู่ในอันตรายนะ ไอ้วุฒิมันกำลังตามล่าพวกเธออยู่ แล้วเธอคิดเหรอว่าเธอจะหนีรอดมันไปได้อะคราวนี้ไอ้วุฒิมันเอาจริงนะ มันต้องการเก็บพวกเธอ ว่าไงก็ ถ้าเธอไม่เล่าทุกอย่างให้ฉันฟัง ก็ไม่มีใครช่วยอะไรเธอได้แล้วนะ เล่ามาสิก้อง เล่าทุกอย่างให้ฉันฟัง นี่มันเป็นโอกาสรอดทางเดียวของเธอเลยนะ เล่ามาสิ เล่าให้ฉันฟังเดี๋ยวนี้ เล่ามา ครับ ผมจะเล่าครับ ผมจะเล่าให้สารวัตรฟังครับ แต่สารวัตรต้องช่วยผมนะครับ ต้องช่วยนะครับ ดีบ้างใจเย็นๆไว้ แล้วค่อยๆเล่า ไม่เป็นไรนะฟ้า ทำไมเขาต้องทำอย่างนั้นด้วยทำไมคะ เสียใจด้วยนะ แต่ถ้าคุณร้องไห้แล้วดีขึ้น คุณก็ร้องมาเถอะร้องออกมาให้พอ ทำไมนาทีเขาต้องทำอย่างนั้นด้วยอ่ะเขาทำอย่างนี้กับฟ้าได้ยังไงคะฟ้าพยายามช่วยเขาเลิกยาฟ้าให้กำลังใจเขาฟ้าอยากเห็นเขาเป็นคนดี แต่ทำไมเขาต้องกลับไปหามันอีกอะสิ่งที่ฟ้าทำลงไปอะมันไม่มีความหมายสำหรับเขาเลยใช่ไหมคะเอมันไม่มีความหมายสำหรับเขาเลยใช่ไหมคะเอ ฟ้า สิ่งที่คุณทำไปอะมันดีที่สุดแล้วนะฟ้า แต่นาทีเขาเลือกทางของเขาเองเนี่ยไม่มีใครเปลี่ยนแปลงเขาได้หรอกนะฟ้า แม้แต่ฟ้าเหรอคะ สิ่งที่ฟ้าทำลงไปกับเขาอะมันช่วยเขาไม่ได้เลยใช่ไหมคะเอแล้วฟ้าจะต้องทำยังไงต่อไป ฟ้าจะต้องทำยังไงต่อไปคะเอ ฟ้า คุณไม่ต้องทำอะไรต่อไปอีกแล้วล่ะ สิ่งที่คุณทำลงไป มันดีที่สุดแล้ว มันดีที่สุดแล้วจริงๆ
เรื่องทั้งหมดมันมีเท่านี้ครับ ไอ้พุทธฉันไม่อยากจะเชื่อแกทำลายชีวิตเด็ก2 คนได้ยังไงฉันไม่ปล่อยแกแน่ สารวัตรครับแล้วสารวัตรจะช่วยผมได้ไหมครับ ได้แน่นอนก้องฉันช่วยพวกเธอได้แน่นอน แต่ว่า แต่ว่าอะไรครับ เธอต้องช่วยฉันตามจับไอ้วุฒิ